ครับขออนุญาตสวัสดีเพื่อนๆในเฟซบุ๊กไลฟ์ของกับผมนะครับประวิตร พิมพ์เรื่องเตลสราทเวนเอ็กซ์เรย์กิโลกรอบนะครับเฟซบุ๊กไลฟ์ประจำค่ำคืนวันนี้วันที่17นะครับเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช2566นะครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทำท่าว่าจะลงถล่มทลายสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ตกนะจนถึงเวลานี้ยังไม่ตกมากแค่โปรยปลายเล็กน้อยนะครับ2-3คืนที่แล้วก็ต้องกลับขอไปทุกท่านทุกสถานีนะครับไม่ได้ส่งสัญญาณส่งเสียงกันนะนะครับยังไงก็ค่ำคืนนี้ก็จะได้นำเรื่องราวต่างๆณเวลานี้ที่เราติดตามเรื่องราวกันก็คือเรื่องของพายุที่เดินทางเข้าสู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกก็ผมคิดว่าข้อยังไงก็เรียกว่าเป็นลูกแรกก็แล้วกันนะครับเมื่อยังไงก็เดี๋ยวนำเสนอเรื่องราวของพายุก็แล้วกันเนาะค่ำคืนวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกพายุทาลิมนะฉบับที่12เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 17 กรกฎาคมก็คือเมื่อ 16 นาฬิกาที่ผ่านมานั้นพายุโซนร้อนกำลังแรงของทาลิมนะชื่อทาลิมนะครับบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนกำลังเคลื่อนตัวนะครับทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าช้ามากเป็นพายุโซนร้อนอยู่นะครับพายุนี้มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับอันหนึ่งในช่วงวันที่ 17 ถึง 20 กรกฎาคมนะครับในวันที่ 17 ถึง 20 กรกฎาคมร่องมรสุมเลื่อนมาพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางนะครับบนตอนบนนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยนะครับกำลังแรงก็คือจะแรงขึ้นนะครับ 17 ถึง 20 นี้นะครับคือตอนนี้พายุทาลิมนะครับบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ100 กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองชั่นเจียงนะครับมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนนะครับหรือลัติจูดที่ 20.9 องศาเหนือลองติจูด 111.5 องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงใกล้ศูนย์ตรูดนะครับ110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะใต้ศูนย์ตรูดนะครับนี่ก็เป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงนะพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกก็ตั้งเหนือเล็กน้อยนะครับด้วยความเร็ว15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือศูนย์กลางมันความเร็ว110 กิโลเมตรแต่ว่าก็เคลื่อนตัวช้าๆนั้นยังช้าถือว่ายังช้าอยู่15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็คาดว่ามีแนวโน้มจะเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับพัฒนาขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นเคลื่อนตัวนะครับขึ้นฝั่งบนตนกวางตุ้งประเทศจีนในคืนนี้นะครับ17 กรกฎาคมและจะเคลื่อนผ่านชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้และประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงที่ 18-19 นะครับโดยจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนพายุดีเพรสชั่นและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนี่แปลว่าอะไรครับแปลว่าก็ไม่ได้รุนแรงมากจนถึงขนาดพุ่งเข้ามาถึงประเทศลาวแล้วผ่านมาถึงไทยนะครับก็แค่ได้เป็นพายุโซนร้อนเป็นดีเพรสชั่นมาบ้านเราก็อาจจะมีฝนตกมากขึ้นนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับคือผมนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้สักนิดนะครับพายุโซนร้อนนะครับพายุเขตร้อนและพายุหมุนขึ่งเขตร้อนจะได้รับการตั้งชื่อโดยศูนย์เตือนภัยต่างๆนะครับเพื่อความสะดวกระหว่างนักพยากรณ์อากาศกับประชาชนทั่วไปในการคาดการณ์ผู้สังเกตการและการเตือนภัยเนื่องจากระบบของพายุนั้นสามารถมีอายุนานกว่าสัปดาห์นะครับหรือมากกว่านั้นและในเวลาเดียวกันก็อาจจะมีพายุเกิดขึ้นได้มากกว่า1 ลูกภายในแอ่งเดียวกันนะครับการตั้งชื่อพายุจึงเกิดขึ้นเพื่อป้องกันการสับสนเกี่ยวกับพายุแต่ละลูกนะครับนี่คือเรื่องราวของชื่อพายุนะครับที่ผมจะได้นำเสนอเรื่องราวค่ำคืนวันนี้พายุหมุนเขตร้อนในมหาสมุทรอินเดียนะครับโดยชื่อต่างๆจะรับการกำหนดไว้ล่วงหน้านะครับโดยมีชื่อพายุหมุนเขตร้อนมีความเร็วลมเฉลี่ยใน3 หรือ 10 นาทีนะครับมากกว่า65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งขึ้นอยู่กับแห่งนั้นๆนะครับทีนี้ก็มาดูนะครับว่า
อันนี้ผมนำเสนอชื่อเลยนะครับว่าตั้งชื่อว่าชื่อสากลนะครับณขณะนี้นะครับพายุลูกนี้ชื่อตาลิมนะครับชุดที่หนึ่งชุดที่1 2 3 4 5นะครับโดยมีชื่อประเทศต่างๆที่ตั้งชื่อกัมพูชาจีนเกาหลีเหนือฮ่องกงญี่ปุ่นลาวมาเก๊ามาเลเซียไมโครนีเซียนะครับฟิลิปปินส์เกาหลีใต้และไทยสหรัฐอเมริกาเนาะทีนี้เรามาดูว่าทาลิมนะครับท่านต้องดูช่องนี้นะครับทาลิมนั้นเป็นพายุชุดที่5นะครับณขณะนี้เราเดินทางมาถึงดารัตนี่ผ่านมาแล้วนะครับมาลาคัสอยู่ในชุดที่5อยู่ในชุดที่5เกาะชื่อนี้หยุดณขณะนี้นะครับเป็นชุดที่5ทาลิมนะครับซึ่งเป็นชื่อที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับเป็นผู้ตั้งชื่อนี้นะครับตาลิมนะครับต่อไปก็ยังอยู่ในชุดที่5นะครับก็เป็นต่อไปก็เป็นชื่อของประเทศเกาหลีได้ตั้งไว้นะครับในชุดที่5นี้คือทุกชูรินะครับทุกชูรินะครับในกองเกาหลีส่วนในกลุ่มในพายุในชุดที่5นี้สำหรับประเทศไทยเรานะครับก็ตั้งชื่อว่าขนุนนะครับเป็นชื่อขนุนข้อเดี๋ยวผ่านมาอีกตาลิมผ่านมาทุกของเกาหลีผ่านไปแล้วก็ขนุนก็จะถึงชื่อของคนไทยแล้วนะครับอีกชื่อเดียวเท่านั้นนะครับก็จะถึงชื่อของคนไทยแล้วจะได้ประกาศชื่อแรงเนาะยังไงก็ผมเรียนไว้ก่อนวันนี้เราอยู่ในชุดที่5นะครับเราอยู่ในชุดที่5อยู่ในชุดนี้นะครับชุดที่5ทั้งหมดก็ติดตามกันนะครับเรื่องราวต่างๆพายุต่างๆนะครับที่ตั้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้วละครับว่าพายุลูกนี้ยังไงวันนี้เรามาดูความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุทาริมนะพายุทาริมนั้นถึงแม้ว่าเราหลายท่านนะครับก็อาจจะ ยังไม่มาถึงบ้านเรานะครับยังไม่มาถึงบ้านเราก็ยังสบายๆนะครับท่านมาดูนะครับท่านมาดูพายุทาริมนะครับที่เกิดพายุทาริมขึ้นฝั่งด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีนแล้วนะครับตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาในคืนที่ผ่านมานะครับเตือนสีแดงนะครับเตือนสีแดงตามรายงานฝนตกหนัก141 มิลลิเมตรภายใน1ชั่วโมงในเมืองเชียร์นะครับทำลายเชียร์ชานเจ้อเชียงนะครับทำลายสถิติทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็เดี๋ยวให้ดูในเวิร์กพอรับได้ลงไว้เรื่องราวในนี่ขณะฝนก็ตกนิดเดียวเองนะครับแป๊บเดียวใช้เวลา1ชั่วโมงแต่ด้วย141 มิลลิเมตรนะครับแป๊บเดียวนะครับนี่คือพายุทาริมนะครับที่เข้ามาถล่มประเทศจีนแล้วเมื่อคืนวานนี้นะครับเขาไม่ธรรมดาสักทีเดียวนะครับด้วยท่านก็จะเห็นนะครับความรุนแรงนะจะพายุนี้ก็คือตอนนี้เรากำลังฟังข่าวอยู่กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่แผ่นดินจีนแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับเป็น depression แล้วก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก็คงไม่ได้กระทบกระเทือนคือตัวพายุเองนะครับทาริมนั้นก็คงจะได้ลบจากแผนที่ไปในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นอย่างน้อยก็คือลดความเร็วความแรงความเร็วลงนะครับนี่คือพายุทาริมนะครับที่เข้ามาถล่มประเทศจีนท่านดูนะครับก็ไม่ธรรมดานะครับแค่ชั่วพริบตาเดียวนะครับคืนเดียว1 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับถล่มทลายนะครับท่วมคือเอาไปไหนไม่ทันนะเวลามันมาถล่มทลายบางทีคนต่างเอเชียเองก็เราแบบสบายๆนะมันไม่ค่อยเชื่อถือแล้วไม่ป้องกันกันนะครับไม่ป้องกันกันสุดท้ายปลายทางแล้วพอพายุมันมาแล้วเอาไม่ทันนะครับพอมันเข้ามาจริงๆแล้วก็เอาไม่ทันเนี่ยท่านจะเห็นว่าเสียงแดงนะครับก็มาในตาลิมเข้ามาในเข้าจากขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนก็เราก็เห็นน้ำท่วมจับพลันในประเทศจีนทีเดียวนะครับเรื่องนี้ก็ทำให้ก็เดือดร้อนกันไปทั่วนะครับฝนตกหนักถล่มทลายนะ
นี่คือเรื่องราวของประเทศจีนนะครับส่วนบ้านเราก็เดี๋ยวรอสักวัน2 วันนะครับเดี๋ยวกรมอุตุนิยมวิทยาก็คงเตือนเป็นระลอกไปนะครับว่าความแรงความฝนจะตกหนาแน่นมากน้อยประมาณไหนนะครับในบ้านเราในอีกไม่กี่วันก็ได้นี่เองนะครับข้อเดี๋ยวให้ดูเรื่องราวจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายอากาศนะครับบอกว่าวันที่17 ถึง 19ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือนะครับและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้นะครับและอ่าวไทยมีกำลังแรงนะครับลักษณะเช่นนี้นะครับทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะภาคตะวันออกภาคใต้กวางตะวันตกมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่นะครับส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงนะครับอันนี้นะครับก็จึงเรียนให้ทราบว่าเขาบอกว่า1พายุโซนร้อนกำลังแรงนะครับพายุโซนร้อนกำลังแรงทาลิมนะครับมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นบนตนกวางตุ้งประเทศจีนตอนใต้เข้าสู่ประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่18-19นั่นจริงก็ขึ้นไปแล้วนะครับณขณะนี้คอนชอนกำลังลงตามลำดับนะครับกว่าประชาชนในที่ราบเชิงเขาต่างๆก็เตรียมความพร้อมไปด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของพายุที่เกิดขึ้นทาลิมนะชื่อพายุชุดนี้ทาลิมเป็นชุดที่5ของประเทศฟิลิปปินส์เป็นคนตั้งชื่อนะครับเดี๋ยวมาตามกันได้เลยในชุดนี้ของเรานี่คือในชุดที่5ของเรานั้นชื่อขนุนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ครับเป็นของเกาหลีแล้วก็ตามด้วยอีกสักลูกหนึ่งก็เป็นชื่อของที่ประเทศไทยตั้งชื่อชุดนี้คือขนุนนะครับวันนี้เราพบกับทาลิมก่อนแล้วกันแต่ว่าขนุนของเรานั้นไม่รู้ว่าจะเกิดแล้วรุนแรงหรือว่าสลายตัวไปอย่างไรก็คือก็ตั้งชื่อกันไปวนกันไปเรื่อยตามประเทศต่างๆที่ตั้งชื่อไว้สวัสดีนะครับคนจุตาทิพย์ต้องถามกูแจมสบายดีนะครับกูแจมนะวันนี้ถ้าเราดูสภาพอากาศนะครับใน7 วันข้างหน้าก็ดูแล้วภาคเหนือก็มีฝนถึง60 ถึง 80% ของพื้นที่นะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับก็ฝนก็ตก 60 ถึง 80% ของพื้นที่เหมือนกันนะครับในอีก 2-3 วันข้างหน้านี้ภาคกลางก็ 60 ถึง 80% ของพื้นที่ภาคตะวันออก 60 ถึง 80% ของพื้นที่นะครับภาคใต้กวางตะวันออกก็ 60 ถึง 70ภาคใต้กวางตะวันตก 60 ถึง 80นะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 40 ถึง 60% ของพื้นที่นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในค่ำคืนวันนี้นะครับ